สายอากาศยากี Loop Fed Array LFA นับตั้งแต่การประดิษฐ์ขึ้นโดยฮิเดซึงุยากิและชินตาโร่อุดะสายอากาศยากีอุดะได้กลายเป็นรากฐานที่สำคัญในโลกแห่งการสื่อสารไร้สายมาอย่างยาวนานโครงสร้างที่เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพซึ่งประกอบด้วยองค์ประกอบหลัก3ส่วนได้แก่ตัวขับหรือ driven element ซึ่งเป็นส่วนที่รับพลังงานจากสายนำสัญญาณตัวสะท้อนคลื่นหรือ reflector ที่อยู่ด้านหลังเพื่อสะท้อนพลังงานไปข้างหน้าและตัวนำคลื่นหรือ director ที่อยู่ด้านหน้าเพื่อรวมพลังงานให้เป็นลำคลื่นที่แคบและมีทิศทางที่ชัดเจนนั้นได้สร้างมาตรฐานให้กับสายอากาศทิศทางสูงสำหรับย่านความถี่ HF VHF และ UHF อย่างไรก็ตามแม้จะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางการออกแบบสายอากาศยากีแบบดั้งเดิมก็มีข้อจำกัดเชิงเทคนิคที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่อง impedance การเพิ่มองค์ประกอบ parasitic อย่าง reflector และ director เข้ามาใกล้กับ driven element ที่เป็นไดโพลแบบครึ่งคลื่นหรือ half wave dipole impedance ณจุดป้อนสัญญาณจะลดลงอย่างมากเพื่อให้สามารถใช้งานกับสายนำสัญญาณมาตรฐาน50โอห์มได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ปรับ match impedance หรือ impedance matching device เช่น gamma match หรือ hairpin match ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความซับซ้อนให้กับระบบแต่ยังก่อให้เกิดการสูญเสียพลังงานในรูปของความร้อนหรือ resistive loss และมีข้อจำกัดในการรองรับกำลังส่งสูงอีกด้วยเพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดเหล่านี้ Justin G0 Star KSC ได้พัฒนาสายอากาศยากี LFA ขึ้นซึ่งนับเป็นวิวัฒนาการครั้งสำคัญของการออกแบบสายอากาศยากี LFA ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นฐานของยากีแบบดั้งเดิมโดยมุ่งเน้นที่การสร้างสายอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงมีสัญญาณรบกวนต่ำและสามารถป้อนสัญญาณได้โดยตรงที่ impedance 50 โอห์มโดยไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์ปรับแมทช์ใดๆสำหรับคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์สายอากาศยากี LFA อย่างละเอียดและครอบคลุมในทุกมิติโดยจะเจาะลึกถึงสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์การประเมินเชิงปริมาณของคุณสมบัติด้านสัญญาณรบกวนต่ำการเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับสายอากาศประเภทอื่นที่เป็นที่นิยมและการให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นที่จริงจังทั้งในแง่ของการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์และการสร้างขึ้นใช้งานเอง LFA ไม่ได้เป็นเพียงการปรับปรุงสายอากาศแบบเดิมแต่เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการออกแบบจากที่เคยให้ความสำคัญกับอัตราขยายสูงสุดไปสู่การปรับอัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนให้เหมาะสมที่สุดซึ่งเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างยิ่งในสภาพคลื่นวิทยุที่มีสัญญาณรบกวนหนาแน่นในปัจจุบันเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของ LFA คือ driven element ที่มีลักษณะเป็นลูปสี่เหลี่ยมความยาวเต็มคลื่นซึ่งวางตัวในแนวราบขนานไปกับบูมและองค์ประกอบพาราซิติกอื่นๆสิ่งนี้แตกต่างอย่างชัดเจนกับ driven element ของยากีแบบดั้งเดิมที่เป็นไดโพลแบบครึ่งคลื่นหรือ folded dipole โครงสร้างแบบลูปนี้ไม่ใช่เป็นเส้นตัวนำ2มิติเหมือนไดโพลแต่มีโครงสร้างใน3มิติซึ่งนำมาสู่พารามิเตอร์ใหม่ๆในการออกแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนลูปนี้สามารถขยายหรือหดตัวตามแนวแกนของบูมได้ทำให้สามารถปรับระยะห่างจากทั้ง reflector และ director ตัวแรกได้พร้อมๆกันนี่คือความยืดหยุ่นที่เหนือกว่าไดโพลแบบดั้งเดิมซึ่งเมื่อขยับเข้าใกล้องค์ประกอบหนึ่งก็จะขยับออกจากอีกองค์ประกอบหนึ่งโดยอัตโนมัติเพื่อการปรับแต่งประสิทธิภาพที่ละเอียดยิ่งขึ้นการเพิ่มองค์ประกอบพาราซิติกเข้าไปในระบบของยากีแบบดั้งเดิมทำให้ impedance ณจุดป้อนสัญญาณลดลงอย่างมากซึ่งจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ปรับ match impedance การออกแบบ LFA ใช้รูปทรงของลูปร่วมกับการปรับแต่งตำแหน่งและขนาดขององค์ประกอบทุกชิ้นอย่างละเอียดผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขั้นสูงเพื่อให้ได้ impedance ณจุดป้อนสัญญาณออกมาเป็น50โอห์มพอดีโดยธรรมชาตินวัตกรรมที่แท้จริงของ LFA ไม่ใช่แค่การใช้ลูปแต่เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างรูปทรงทางกายภาพของลูปที่ให้ความยืดหยุ่นในการออกแบบ
กับพลังการคำนวณของคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ลูปเพียงอย่างเดียวมี impedance สูงในขณะที่ยากีแบบดั้งเดิมมี impedance ต่ำมากความฉลาดของ LFA คือการใช้องค์ประกอบพาราซิติกและรูปทรงของลูปไม่เพียงแต่เพื่อสร้างอัตราขยายแต่เพื่อควบคุม impedance ให้ลดลงจากค่าดั้งเดิมที่สูงของลูปมาที่50โอห์มอย่างแม่นยำซึ่งเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้หากปราศจากมิติในการออกแบบที่เพิ่มขึ้นจากลูปและกระบวนการ optimization ที่ซับซ้อนการป้อนสัญญาณโดยตรงที่50โอห์มโดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ปรับแมทช์ก่อให้เกิดประโยชน์มหาศาลคือ 1. ไม่มีการสูญเสียจากการแมทชิ่งอุปกรณ์ปรับแมททุกชนิดมีการสูญเสียพลังงาน RF ในรูปของความร้อนซึ่งลดทอนประสิทธิภาพโดยรวมของสายอากาศ LFA สามารถหลีกเลี่ยงการสูญเสียส่วนนี้ไปได้โดยสมบูรณ์ 2. รองรับกำลังส่งที่สูงขึ้นอุปกรณ์ปรับแมทช์โดยเฉพาะชนิดที่มีตัวเก็บประจุหรือแกนเฟอร์ไรต์มักมีขีดจำกัดในการทนกำลังส่งการที่ LFA ไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ทำให้สามารถรองรับกำลังส่งได้มากขึ้นโดยขีดจำกัดจะขึ้นอยู่กับความทนทานของวัสดุที่ใช้ทำสายอากาศ 3. รูปแบบการแพร่กระจายคลื่นที่เสถียรระบบแมทชิ่งอาจก่อให้เกิดความไม่สมดุลและกระแสคอมมอนโหมดซึ่งสามารถบิดเบือนรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นได้การออกแบบที่สมดุลโดยธรรมชาติของ LFA ทำให้ได้รูปแบบการแพร่กระจายคลื่นที่สะอาดและเป็นไปตามที่คำนวณไว้มากกว่าการที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์ปรับแมทช์จากเป็นระบบที่ต้องปรับจูนไปสู่โครงสร้างที่ Resonance โดยธรรมชาติยากีแบบดั้งเดิมมักถูกปรับจูนหลังการสร้างโดยการปรับที่อุปกรณ์แมทชิ่งซึ่งอาจเป็นการปิดบังข้อบกพร่องในการออกแบบหรือการสร้างทำให้ได้ค่า SWR ที่ดีแต่มีรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นที่เสียหายในทางตรงกันข้าม LFA ซึ่งไม่มีจุดให้ปรับจูนดังกล่าวนั้นจึงจำเป็นต้องถูกสร้างขึ้นตามขนาดที่กำหนดไว้อย่างแม่นยำค่า SWR ของมันจึงสะท้อนถึงความถูกต้องทางกายภาพและทางไฟฟ้าโดยตรงความปลอดภัยและความเสถียรลูปที่ต่อลงดินกระแสตรงแนวคิดสำคัญอีกประการหนึ่งคือการต่อด้านของลูปที่ตรงข้ามกับจุดป้อนสัญญาณลงดินโดยตรงณความถี่ที่ออกแบบไว้จุดดังกล่าวเป็นจุดที่กระแสเป็นศูนย์แต่แรงดันสูงสุดดังนั้นการต่อลงดินในจุดนี้จึงเปรียบเสมือนมองไม่เห็นสำหรับสัญญาณ RF คุณสมบัตินี้ให้ประโยชน์หลัก2ประการ 1. การระบายไฟฟ้าสถิตและความปลอดภัยเป็นเส้นทางให้ไฟฟ้าสถิตที่สะสมบนสายอากาศไหลลงดินช่วยลดสัญญาณรบกวนในภาครับและให้การป้องกันความเสียหายจากไฟฟ้าสถิตได้ในระดับหนึ่ง 2. การกำจัดกระแส Common Mode การต่อลงดินช่วยให้แน่ใจว่าพลังงาน RF จะถูกแพร่ออกไปอย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันไม่ให้กระแส Common Mode ไหลย้อนกลับลงมาตามสายนำสัญญาณซึ่งจะช่วยรักษารูปแบบการแพร่กระจายคลื่นให้สมบูรณ์ศาสตร์แห่งความเงียบการเจาะลึกคุณสมบัติสัญญาณรบกวนต่ำความหมายที่แท้จริงของคำว่าสัญญาณรบกวนต่ำ low noise ในบริบทของการออกแบบสายอากาศโดยเราจะก้าวข้ามคำทางการตลาดไปสู่หลักการทางฟิสิกส์ที่อยู่เบื้องหลังนิยามใหม่ของประสิทธิภาพ Gain is vanity Signal to noise is sanity เป็นที่ทราบกันดีว่าสภาพแวดล้อมในเขตเมืองและชานบทปัจจุบันเต็มไปด้วยสัญญาณรบกวนที่มนุษย์สร้างขึ้นในระดับสูงไม่ว่าจะเป็นจากโทรทัศน์พลาสมาอินเวอร์เตอร์ของแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆสำหรับการติดต่อสื่อสารด้วยสัญญาณอ่อน weak signal ความสามารถในการดึงสัญญาณที่ต้องการออกจากสัญญาณรบกวน noise floor มีความสำคัญมากกว่าอัตราการขยายไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียวสายอากาศที่มีอัตราการขยายสูงแต่ถูกกลบด้วยสัญญาณรบกวนในพื้นที่ก็จะไร้ประโยชน์ด้วยเหตุนี้ LFA จึงถูกออกแบบมาโดยเฉพาะในฐานะ Urban Yagi หรือ City Yagi เพื่อรับมือกับปัญหานี้รูปแบบ Azimuth และ Elevation รูปแบบการแพร่กระจายคลื่นของสายอากาศโดยทั่วไปจะพิจารณาใน2ระนาบหลักคือระนาบ Azimuth แนวนอนหรือมุมมองจากด้านบนและระนาบ Elevation แนวตั้งหรือมุมมองจากด้านข้างความเข้าใจที่สำคัญคือแหล่งกำเนิดสัญญาณรบกวนภาคพื้นดินที่มนุษย์สร้างขึ้นส่วนใหญ่จะถูกรับเข้ามาทางโลบในระนาบ elevation
ซึ่งเป็นโหลบที่ชี้ลงสู่พื้นดินและอาคารโดยรอบกระบวนการออกแบบ LFA ให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการกำจัดหรือลดขนาดของไซส์โหลบในระนาบ elevation นี้ซึ่งผลพลอยได้ก็คือทำให้รูปแบบในระนาบอาซิมุธสะอาดขึ้นด้วยสิ่งนี้ตรงกันข้ามกับปรัชญาการออกแบบในอดีตที่อาจมุ่งเน้นการปรับแต่งเฉพาะระนาบอาซิมุธซึ่งอาจทำให้โหลบในระนาบ elevation ขยายขนาดขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้โดยไม่ตั้งใจความคิดเห็นจากผู้ใช้งานยืนยันถึงผลกระทบนี้โดยระบุว่าสัญญาณรบกวนจะหายไปเมื่อทำการยกมุมหรือ elevate สายอากาศขึ้นการออกแบบ LFA เป็นการยอมแลกอย่างจงใจโดยลดอัตราการขยายลงเล็กน้อยเพื่อแลกกับการปรับปรุงอัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนหรือ SNR ให้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญซึ่งเป็นพารามิเตอร์ที่มีค่ามากกว่าในสถานการณ์จริงส่วนใหญ่มาตรฐานสำหรับ EME อุณหภูมิสายอากาศและ G/T แนวคิดเรื่องอุณหภูมิสายอากาศ Antenna Temperature ถูกนำมาใช้เป็นหน่วยวัดพลังงานสัญญาณรบกวนทั้งหมดที่สายอากาศรับเข้ามาจากทุกแหล่งเช่นพื้นโลกบรรยากาศอวกาศโดยวัดในหน่วยเคลวินสายอากาศที่เย็นกว่าคือสายอากาศที่เงียบกว่าอัตราส่วนอัตราการขยายต่ออุณหภูมิคือ Gain over Temperature G/T คือตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพที่แท้จริงสำหรับการรับสัญญาณอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการติดต่อสื่อสารสะท้อนดวงจันทร์ Earth Moon Earth EME และการสื่อสารผ่านดาวเทียมค่านี้แสดงอัตราส่วนระหว่างอัตราการขยายของสายอากาศต่ออุณหภูมิสัญญาณรบกวนของมันค่า G/T ที่สูงกว่าหมายถึงประสิทธิภาพการรับที่ดีกว่ามีข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่เหนือกว่าของ LFA ในด้านค่า G/T และอุณหภูมิของท้องฟ้าที่ต่ำตัวอย่างเช่น LFA 9 Element สำหรับย่าน144 เมกะเฮิรตซ์มีค่า G/T เท่ากับ -3.72 และ Temperature ของท้องฟ้าเท่ากับ 236.2 K และ LFA 19 Element สำหรับย่าน432 เมกะเฮิรตซ์มีค่า G/T เท่ากับ 9.82 K และ Temperature ของท้องฟ้าเท่ากับ 26.52 K ที่สำคัญคือค่าเหล่านี้มักจะดีกว่าสายอากาศยี่ห้ออื่นที่มีความยาวบูมมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดการให้ความสำคัญกับค่า G/T และ Sky Temperature เป็นการยกระดับ LFA จากสายอากาศทั่วไปให้กลายเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์สำหรับกิจกรรมที่ท้าทายที่สุดของนักวิทยุสมัครเล่นซึ่งเป็นการสื่อสารว่า LFA ถูกออกแบบเพื่อมาตรฐานที่แม้แต่สัญญาณรบกวนความร้อนเพียงเล็กน้อยก็ถูกนำมาพิจารณาและลดทอนผลของ Band Pass Filter แม้ว่าจุดต่อลงกล่าวนั้นจะเป็นการลัดวงจรสำหรับกระแสตรงแต่ Impedance ของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อความถี่เบี่ยงเบนไปจากความถี่ศูนย์กลางที่ออกแบบไว้พฤติกรรมนี้จึงสร้างผลกระทบที่เหมือนกับตัวกรองความถี่แต่งแบนหรือ Band Pass Filter ขึ้นมาโดยธรรมชาติทำให้สายอากาศมีความไวต่อการรับสัญญาณนอกย่านความถี่ที่รุนแรงลดลงซึ่งสัญญาณเหล่านั้นอาจก่อให้เกิดการรบกวนหรือลดความไวของภาครับหรือ Desensitization ได้ LFA เทียบกับยากี้แบบดั้งเดิมแม้ว่ายากี้แบบดั้งเดิมที่มีบูมยาวมากอาจมีอัตราการขยายไปข้างหน้าสูงสุดที่ไฮพีคมากกว่าเล็กน้อยแต่โดยทั่วไปแล้ว LFA จะให้อัตราส่วนหน้าต่อหลังหรือ front to back ที่ดีกว่ามี noise floor ที่ต่ำกว่าอย่างมากและมีความกว้างของแบนด์วิดท์ที่ใช้งานได้กว้างกว่าพร้อมกับค่า SWR ที่ราบเรียบทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีการสูญเสียจากการแมทชิ่งความเสถียรในทุกสภาพอากาศของ LFA เนื่องจาก Impedance ที่คงตัวและไม่มีส่วนประกอบใดที่ต้องปรับจูนถือเป็นข้อได้เปรียบในทางปฏิบัติอย่างมากมีการออกแบบยากี้ Impedance ตามอื่นๆที่เป็นที่รู้จักเช่นสายอากาศ 3 Element การออกแบบเหล่านี้จงใจลด Impedance ลงเพื่อให้ได้อัตราการขยายและ F/B ที่สูงขึ้นความแตกต่างที่สำคัญคือการออกแบบเหล่านี้ต้องมีระบบ Matching เช่นการใช้ Folded Dipole เป็นหม้อแปลงเพื่อแปลง Impedance กลับมาเป็น50โอห์มซึ่งเป็นการนำข้อเสียเรื่องการสูญเสียข้อจำกัดด้านกำลังส่งและความไม่เสถียรของรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นกลับเข้ามาอีกครั้งในขณะที่ LFA สามารถบรรลุข้อได้เปรียบด้านประสิทธิภาพของสภาวะ Impedance ต่ำได้พร้อมกับการคงไว้ที่สำหรับการป้อนสัญญาณโดยตรงที่50โอห์ม LFA เทียบกับสายอากาศลูปครบวงจร Quad และ LFAQ สายอากาศ Quad เป็นที่ยอมรับว่าสายอากาศ Quad มีชื่อเสียงด้านอัตราการขยายที่สูง Quad 2 Element อาจมีอัตราการขยายเทียบเท่ายากี้3 Element แบบบูมสั้น
มี F/B ที่ดี และรับสัญญาณรบกวนได้น้อยกว่ายากี้แบบดั้งเดิม LFAQ Loop Fed Array Quad เป็นการออกแบบผสมผสานที่ใช้ลูปสไตล์ LFA ประโยชน์สำคัญของ LFAQ คือ การให้อัตราการขยายต่อเมตรของบูมที่สูงกว่า LFA หรือยากี้ทั่วไป เนื่องจากใช้องค์ประกอบแบบครบวงจร Full Wave Element ทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการสร้างสายอากาศประสิทธิภาพสูงในพื้นที่จำกัด โดยเป็นการรวมคุณสมบัติสัญญาณรบกวนต่ำของ LFA เข้ากับประสิทธิภาพด้านอัตราการขยายของ Quad ตัวเลือกเชิงพาณิชย์ผลิตภัณฑ์จาก Innovantennas Innovantennas เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสายอากาศที่ออกแบบโดย G0KSC อย่างเป็นทางการ โดยมีผลิตภัณฑ์ LFA ให้เลือกหลากหลายสำหรับย่านความถี่ HF VHF และ UHF ข้อควรทราบที่สำคัญคือ Innovantennas จะจำหน่ายการออกแบบ LFA เวอร์ชันล่าสุดที่ผ่านการปรับปรุงแล้ว ในขณะที่แบบสำหรับสร้างเองที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ของ G0KSC เป็นการออกแบบรุ่นแรกๆที่เก่ากว่า ผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์มักใช้วัสดุคุณภาพสูง เช่น อุปกรณ์ยึดสแตนเลสสตีลเกรดมารีนและฉนวนสตาลฟ์ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับความทนทานในระยะยาว เส้นทาง DIY การสร้างจากแบบของ G0KSC เว็บไซต์ของ G0KSC มีแบบสำหรับสร้างเอง เผยแพร่ไว้ให้นักวิทยุสามารถนำไปสร้างเพื่อใช้งานส่วนตัวได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิ่งที่ต้องเน้นย้ำคือความจำเป็นอย่างยิ่งยวดในการยึดตามขนาดที่ระบุไว้อย่างเคร่งครัด คำกล่าวเช่น within 1 or 2 mm will not do คาดเคลื่อน 1 หรือ 2 มิลลิเมตรใช้ไม่ได้ แสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของสายอากาศขึ้นอยู่กับความแม่นยำทางกายภาพโดยตรง ซึ่งจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นในย่านความถี่สูง อย่าง 432 เมกะเฮิรตซ์ จากการรวบรวมความคิดเห็นบนเว็บไซต์ eham.net และแหล่งอื่นๆ พบว่าผู้ใช้งานส่วนใหญ่ชื่นชมประสิทธิภาพที่โดดเด่นของ LFA อย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งคือ การลดลงของสัญญาณรบกวนอย่างมาก รูปแบบการแพร่กระจายคลื่นที่สะอาด และอัตราส่วน FB ที่ยอดเยี่ยม ผู้ใช้งานหลายคนรายงานว่าสามารถได้ยินสัญญาณที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน และสามารถติดต่อ DX ใหม่ได้สำเร็จ ในทางกลับกัน ก็มีประเด็นท้าทายที่ถูกกล่าวถึงซ้ำๆเช่นกัน การประกอบถูกอธิบายว่าจุกจิกหรือซับซ้อนกว่ายากิทั่วไป การจัดตำแหน่งองค์ประกอบต่างๆอาจเคลื่อนออกจากตำแหน่งได้ง่ายระหว่างการติดตั้งเนื่องจากจุดยึดแบบจุดเดียวเอกสารประกอบคู่มือการประกอบอาจมีความคลุมเครือสับสนหรือมีข้อมูลที่ขัดแย้งกันปัญหาการจูนหรือ SWR ผู้ใช้งานบางรายประสบปัญหาในการทำให้ SWR เป็นไปตามที่คาดหวังโดยสายอากาศอาจเรโซแนนซ์ผิดความถี่ไปบ้างซึ่งบางครั้งต้องอาศัยการช่วยเหลือจากผู้ผลิตหรือการดัดแปลงอย่างไรก็ตามบางปัญหาก็เกิดจากข้อผิดพลาดของผู้ใช้งานเองเช่นการลัดวงจรของบาลันข้อมูลเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงช่องว่างระหว่างการออกแบบทางไฟฟ้าที่ยอดเยี่ยมกับประสบการณ์การประกอบของผู้ใช้งานซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับผู้ที่กำลังพิจารณา LFA เพื่อให้สามารถจัดการความคาดหวังของตนเองได้อย่างเหมาะสมสายอากาศยากิ LFA ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับสายอากาศทิศทางสูงผ่านคุณสมบัติที่โดดเด่นหลายประการนวัตกรรม Driven Element แบบลูปที่ให้ความยืดหยุ่นในการออกแบบอย่างไม่เคยมีมาก่อนการป้อนสัญญาณโดยตรงที่50โอห์มที่มีประสิทธิภาพสูงและกำจัดการสูญเสียจากการแมทชิ่งและที่สำคัญที่สุดคือปรัชญาการออกแบบที่มุ่งเน้นการลดสัญญาณรบกวนโดยให้ความสำคัญกับความบริสุทธิ์ของรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นและค่า GT ที่ยอดเยี่ยมการติดต่อ DX ในเขตเมืองชานเมือง LFA ถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆอย่างไม่ต้องสงสัยด้วยความสามารถที่เหนือกว่าในการปฏิเสธสัญญาณรบกวนในพื้นที่ซึ่งมักจะมาจากมุมต่ำการแข่งขันและการติดต่อสัญญาณอ่อนในย่าน VHF และ UHF อัตราขยายที่สูงรูปแบบการแพร่กระจายคลื่นที่สะอาดและค่า GT ที่ยอดเยี่ยมทำให้ LFA เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการติดต่อ DX ภาคพื้นดินการสื่อสารสะท้อนฝนดาวตกและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง EME สำหรับนักสร้าง DIY เป็นโครงการที่ท้าทายแต่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าซึ่งต้องการความแม่นยำสูงสุดในการสร้างและหากต้องการดัดแปลงใดๆ
จำเป็นต้องเข้าถึงซอฟต์แวร์จำลองขั้นสูง NEC4 หรือสูงกว่า ท้ายที่สุด LFA ไม่ได้เป็นแค่การออกแบบที่สมบูรณ์ในตัวเอง แต่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับนวัตกรรมที่ต่อเนื่อง เมื่อที่ใกล้เห็นกับการพัฒนาต่อยอดเป็น LFA Quad มันเป็นตัวแทนของแนวทางการออกแบบสายอากาศสมัยใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยการจำลองทางคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะยังมีอิทธิพลต่อการออกแบบสายอากาศสมรรถนะสูงต่อไปอีกหลายปีในอนาคต